โลคนนี่อยู่ที่ไหนวะนี่อยู่ไหนวะสนามบินเชียงใหม่ลูกทัวร์วันนี้ได้แล้วไปซื้อต่อมาเท่าไหร่ราคา150มึงไปถาม3-4 ล้านเพื่อแน่ใจว่าราคา150เท่ากันเจออีร้านท่านเท่าไหร่นะ250เฮ้ยรู้ยินดีต้อนรับคณะวิสาทำกุชาไม่ใช่หรอไม่ใช่กินข้าวต้มวิสาทำกุชาไม่ใช่หรอว้ายอีเนสคนแย่